วัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับ My Way Thailand ค่ะวันนี้ต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สอบถามมาว่าเมื่อไหร่เราจะนำเสนอเรื่องราวของโครงการรถไฟความเร็วสูงในบ้านเราวันนี้มาแล้วค่ะหลังจากที่สัญญากับคุณผู้ชมเอาไว้นะคะว่าหลังปีใหม่จะได้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้มาตามสัญญาค่ะถ้าคุณผู้ชมชมคลิปนี้ของเรารับรองว่าจะได้ทราบหมดเลยนะคะตั้งแต่ความเป็นมาเป็นไปรายละเอียดว่าเขามีโครงการจะก่อสร้างกันกี่ช่วงและสำคัญที่สุดตอนนี้สร้างที่ไหนรวมถึงความคืบหน้าไปถึงไหนอย่างไรชมคลิปของเราวันนี้มีคำตอบแน่นอนนะคะแต่ก่อนจะไปชมคลิปค่ะต้องบอกว่าทีมงานของเราทุ่มเทกันมากๆสำหรับการถ่ายทำคลิปนี้ลงพื้นที่กันหลายวันเพื่อคุณผู้ชมจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นช่วงต้นต้องขอกำลังใจกันก่อนนะคะฝากกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้กันเยอะๆเลยนะคะเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานแบบนี้รวมถึงฝากกดติดตามตรงนี้สนับสนุนช่องของเรากันด้วยนะคะถ้ามีคุณผู้ชมติดตามกันมากเราก็จะลงพื้นที่กันบ่อยๆนำคลิปดีๆแบบนี้มาฝากกันค่ะเอาละค่ะและตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มต้นกันจากความเป็นมาและรายละเอียดของโครงการรถไฟความเร็วสูงในบ้านเรากันเลยค่ะโครงการรถไฟความเร็วสูงในไทยหรือ Thailand High Speed Rail Project นับเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์ของประเทศในการก่อสร้างระบบรถไฟความเร็วสูงมีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาเศรษฐกิจและเชื่อมโยงตลาดการค้าระหว่างกลุ่มประเทศแถบลุ่มแม่น้ำโขงเนื่องจากไทยถือเป็นศูนย์กลางของอินโดจีนมีเป้าหมายในการก่อสร้างให้ครอบคลุมทุกภูมิภาคของประเทศรวม4เส้นทางได้แก่เส้นทางสายเหนือสายตะวันออกสายตะวันออกเฉียงเหนือและสายใต้โดยมีแผนการดำเนินงานแบ่งออกเป็น3ระยะคือระยะเร่งด่วนระยะกลางและระยะยาวสำหรับเส้นทางในระยะเร่งด่วนได้แก่เส้นทางช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมาช่วงดอนเมืองสุวรรณภูมิอุตภาวระยองช่วงกรุงเทพพิษณุโลกและช่วงนครราชสีมาหนองคายค่ะได้ชมรายละเอียดกันทั้งหมดแล้วนะคะแต่สำหรับวันนี้ค่ะเราขอเริ่มต้นที่ช่วงแรกก่อนโครงการรถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมาค่ะและบริเวณนี้นะคะคือสถานีกลางบางซื่อค่ะซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของรถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมานะคะต้นทางที่นี่ปลายทางสถานีนครราชสีมาค่ะและถ้าคุณผู้ชมชมคลิปของเราเป็นประจำจะทราบว่าช่องของเราจะต้องต้นทางปลายทางเพราะฉะนั้นวันนี้ตามเราไปเลยนะคะจากจุดเริ่มต้นสถานีกลางบางซื่อจะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่ว่าจุดไหนตอนนี้เขามีความคืบหน้าอย่างไรจนไปถึงสิ้นสุดสถานีนครราชสีมาเลยค่ะบริเวณชั้น3ของสถานีกลางบางซื่อก็ทำไว้สำหรับรองรับรถไฟความเร็วสูงนะคะส่วนชั้น2ค่ะจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงและรถไฟทางไกลนะคะตอนนี้เราพามาชมข้างบนซึ่งจะเป็นที่รองรับรถไฟความเร็วสูงในอนาคตค่ะข้างหน้าจะเห็นเป็นช่องทางนะคะสำหรับรถไฟความเร็วสูงทางแรกจะไปทางดอนเมืองค่ะเป็นรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินส่วนอีกทางหนึ่งก็จะมุ่งหน้าไปทางนครราชสีมาเป็นรถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมานะคะออกมาตรงนี้จะเห็นเขาทำเป็นทางแยกเอาไว้แล้วค่ะกว้างใหญ่นะคะข้างในมีชานชาลารองรับรถไฟความเร็วสูงถึง12ชานชาลาด้วยกันค่ะและระหว่างนี้นะคะเราก็ไปชมภาพรวมของโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพมหานครนครราชสีมากันด้วยค่ะสำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมาเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคช่วงกรุงเทพมหานครหนองคายระยะที่1ช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมาหรือโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนโดยใช้เทคโนโลยีออกแบบก่อสร้างและระบบรถไฟของประเทศจีนใช้งบประมาณลงทุนของรัฐบาลไทย 179,412 ล้านบาทมีจุดเริ่มต้นจากสถานีกลางบางซื่อถึงสถานีปลายทางนครราชสีมาระยะทาง 250.77 กิโลเมตร
รูปแบบโครงสร้างประกอบด้วยทางยกระดับ 188.68 กิโลเมตรทางระดับพื้น 54.09 กิโลเมตรและอุโมงค์ 8 กิโลเมตรจำนวนสถานี 6 สถานีได้แก่สถานีกลางบางซื่อสถานีดอนเมืองสถานีอยุธยาสถานีสระบุรีสถานีปากช่องและสถานีนครราชสีมาค่ะส่วนแนวเส้นทางเริ่มต้นจากสถานีกลางบางซื่อวิ่งตรงไปทางทิศเหนือในเส้นทางเดียวกับรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิอุตภเปาผ่านสนามบินดอนเมืองเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงและรถไฟฟ้า Airport Rail Link วิ่งตรงไปตามแนวเส้นทางรถไฟสายเหนือไปจนถึงชุมทางบ้านพาชีแนวเส้นทางจะเบี่ยงไปใช้เส้นทางรถไฟสายอีสานไปตลอดทางจนถึงสถานีแก่งคอยซึ่งจะเป็นสถานีชุมทางที่แยกสายไปเชื่อมต่อเข้ากับสายตะวันออกที่สถานีฉะเชิงเทราจากนั้นมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือและสิ้นสุดเส้นทางในระยะที่1ที่สถานีนครราชสีมาซึ่งตั้งอยู่บริเวณสถานีรถไฟนครราชสีมาเดิมโครงการนี้แบ่งการก่อสร้างออกเป็น14สัญญาปัจจุบันก่อสร้างแล้วเสร็จ1สัญญาคือช่วงกลางดงปางอโศกอยู่ระหว่างการก่อสร้าง7สัญญาอยู่ระหว่างขั้นตอนการประกวดราคา3สัญญานอกจากนี้ยังมีสัญญาที่ลงนามแล้วและเตรียมก่อสร้างอีก3สัญญาสำหรับการนำเสนอของเราในวันนี้นะคะให้คุณผู้ชมย้อนดูแผนที่แนวเส้นทางตรงนี้กันอีกรอบค่ะงานโยธาจากบางซื่อถึงนครราชสีมาจะแบ่งเป็นช่วงเราอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆไม่เรียงเลขสัญญานะคะได้แก่ช่วงบางซื่อดอนเมืองนวนครศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยนวนครบ้านโพพระแก้วสระบุรีแก่งคอยอุโมงค์มวกเหล็กแก่งคอยกลางดงปางอโศกบันไดม้าลำตะคองอุโมงค์ลำตะคองสีคิ้วกุดจิกโคกกรวดและโคกกรวดนครราชสีมาค่ะและวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปชมงานที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างจำนวน7สัญญาเริ่มกันที่สัญญาที่4-3ช่วงนวนครบ้านโพค่ะให้ข้อมูลกันไปแล้วนะคะเราก็มาเริ่มจากบริเวณตรงนี้เป็นจุดแรกเลยนะคะถ้าเรานับจากบางซื่อมาตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นจุดแรกที่ตอนนี้เริ่มก่อสร้างกันแล้วนะคะช่วงนวนครบ้านโพตอนนี้อยู่กับวิศวกรโครงการนะคะสวัสดีค่ะคุณตรินค่ะสวัสดีครับค่ะช่วงนี้กี่กิโลคะช่วงนี้23กิโลครับค่ะเราต้องทำอะไรบ้างคะในส่วนนี้จะเป็นทางรถไฟยกระดับอย่างเดียวเลยนะครับทั้ง23กิโลนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของอาคารอนุสัญญาณที่ควบคุมการเดินรถนะครับแล้วก็มีในส่วนของอาคารสิ่งปลูกสร้างที่เราจะต้องรื้อย้ายนะเพื่อที่จะทำการสร้างใหม่อะไรพวกนี้เนื่องจากไปอยู่ในแนวของรถไฟที่เราจะก่อสร้างครับก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างทางรถไฟเป็นหลักบอกว่าเพิ่งเข้างานกันได้ไม่กี่เดือนนี่เองใช่ไหมคะใช่ครับ4 เดือน4 เดือนเองตอนนี้ทำอะไรไปบ้างแล้วคะหน้างานในส่วนนี้ก็น่าจะเป็นการเตรียมการนะครับในส่วนของตัวนี้ที่เรายืนอยู่นี้ก็คือจะเป็นโรงหล่อชิ้นส่วนของโครงสร้างสะพานสำเร็จรูปนะที่เราจะนำไปติดตั้งนะครับแล้วเมื่อไหร่เราจะเริ่มเห็นเป็นโครงเสาตอหม้อขึ้นไปสักเดือนไหนสักเมื่อไหร่คะงานจะเริ่มจริงๆก็คือประมาณต้นปีหน้าเนี่ยนะครับเราจะเริ่มสตาร์ทแล้วครับเอาละค่ะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเพิ่งจะเริ่มกันก็มีการเตรียมงานต่างๆกันมีกำหนดแล้วเสร็จเมื่อไหร่คะสัญญานี้สัญญานี้13 สิงหาคมปี67ครับปี67นะคะอันนี้ให้เห็นบรรยากาศตอนเพิ่งเริ่มกันก่อนกันแล้วกันขอบคุณคุณเตรนมากนะคะค่ะ
พามาดูความคืบหน้าช่วงนวนครบ้านโพนะคะซึ่งจากจุดนี้ไปด้านหลังของดิฉันประมาณ4 กิโลเมตรก็จะเป็นปลายทางของสัญญานี้แล้วค่ะและจากจุดนี้นะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเดินหน้ากันต่อไปดูสัญญาที่ตอนนี้มีการก่อสร้างแล้วเช่นกันนั่นคือช่วงสระบุรีแก่งคอยค่ะแต่ก่อนจะไปชมงานโยธาช่วงสระบุรีแก่งคอยทีมงานเราขอแวะสถานีอยุธยากันก่อนค่ะที่นี่คือสถานีรถไฟอยุธยาค่ะและเมื่อโครงการรถไฟความเร็วสูงก่อสร้างบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดก่อสร้างสถานีอยุธยาสำหรับรถไฟความเร็วสูงด้วยค่ะบริเวณนี้อยู่ในสัญญาที่ 4-5 ช่วงบ้านโพพระแก้วระยะทาง 13.30 กิโลเมตรค่ะอยู่ระหว่างขั้นตอนการประกวดราคาโดยปัจจุบันกำลังจัดทำรายงานผลกระทบด้านทรัพย์สินทางวัฒนธรรม Heritage Impact Assessment หรือ HIA ของแหล่งมรดกโลกนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาซึ่งได้พิจารณาข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องพบว่าพื้นที่ก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงได้ปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับที่เกี่ยวข้องโดยล่าสุดได้ปรับแบบในหลายส่วนอาทิลดระดับสันรางจาก 19 เมตรลงเหลือ 17 เมตรจำกัดความสูงของอาคารรอบสถานีห้ามเกิน 17 เมตร ปรับแบบหลังคาสถานีจากเดิมทรงจั่วเป็นหลังคาแบบกระจกใส ปรับขนาดสถานีอยุธยาลงอีกเป็นครั้งที่ 2 จากเดิมครั้งแรกสูง 45 เมตร เหลือ 32 เมตร และล่าสุดเหลือไม่เกิน 20 เมตรค่ะ และจากความสูง 3 ชั้นลดเหลือ 2 ชั้นเป็นต้น ซึ่งขณะนี้เรื่องดังกล่าวอยู่ในขั้นตอนการจัดทำร่างขอบเขตของงานเพื่อจ้างที่ปรึกษาจัดทำรายงาน HIA ค่ะระหว่างที่เรารอความชัดเจนเรื่องการก่อสร้างสถานีอยุธยาของรถไฟความเร็วสูงตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเดินหน้ากันต่อไปดูกันว่าตอนนี้เขามีการก่อสร้างที่ไหนอย่างไรกันบ้างค่ะเราเดินหน้ากันต่อนะคะไปชมความคืบหน้าการก่อสร้างช่วงต่อไปคือสัญญาที่ 4-7 ช่วงสระบุรีแก่งคอยค่ะมาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะคะด้านหลังของดิฉันจะมีป้ายบอกเลยนะคะว่าบริเวณนี้คือจุดเริ่มต้นโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงของสัญญาที่ 4-7 นะคะจะเป็นช่วงสระบุรีแก่งคอยค่ะอยู่ในเมืองสระบุรีเลยนะคะสำหรับจุดเริ่มต้นโครงการตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหน้างานหน่อยว่าเขาทำอะไรกันบ้างค่ะตรงนี้ก็คือทางรถไฟปัจจุบันที่ใช้กันอยู่นะคะส่วนบริเวณที่ดิฉันยืนอยู่ขณะนี้ก็คือพื้นที่ก่อสร้างช่วงสระบุรีแก่งคอยค่ะเดี๋ยวเราจะตามแนวเส้นทางกันไปเรื่อยๆว่าช่วงสระบุรีแก่งคอยเขาทำอะไรไปบ้างแล้วค่ะเมื่อสักครู่เป็นช่วงต้นของโครงการสัญญา 4-7 นะคะช่วงสระบุรีแก่งคอยตอนนี้พามาบริเวณสถานีรถไฟสระบุรีนะคะบริเวณนี้ก็คือสถานีรถไฟสระบุรีนะคะด้านหลังของดิฉันก็คือจุดเริ่มต้นเมื่อสักครู่ที่เราพาไปชมโครงการก่อสร้างในช่วงของสระบุรีแก่งคอยค่ะจากจุดเริ่มต้นบริเวณนั้นนะคะก็จะทำเป็นทางยกระดับยาวมาเลยนะคะจนกระทั่งผ่านสถานีรถไฟสระบุรีปัจจุบันเลยไปประมาณ2 กิโลเมตรก็จะเป็นที่ตั้งของสถานีสระบุรีซึ่งเป็นสถานีในส่วนของรถไฟความเร็วสูงค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจากสถานีตรงนี้เราเดินหน้าไปดูโครงการของสัญญานี้กันต่อเลยค่ะตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังเก็บภาพแนวเส้นทางช่วงสระบุรีแก่งคอยให้คุณผู้ชมได้ชมอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่เมื่อสักครู่เราผ่านสถานีรถไฟสระบุรีมานะคะก็จะมีช่วงที่ข้ามคลองเพรียวด้วยนะคะแล้วแนวเส้นทางก็จะยาวแบบนี้ต่อไปเลยค่ะเดี๋ยวเราเดินหน้ากันต่อค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะได้มีสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการตรงนี้กันด้วยค่ะตอนนี้เรามาเก็บภาพนะคะบริเวณแถวๆศูนย์ราชการสระบุรีค่ะฝั่งซ้ายมือของเราก็เป็นแนวโครงการก่อสร้างช่วงสระบุรีแก่งคอยนะคะที่เราพาชมกันมาตั้งแต่ช่วงต้นทางผ่านสถานีรถไฟสระบุรี
ผ่านคลองเพรียวนะคะแล้วก็วิ่งคู่ขนานกับแนวเส้นทางรถไฟมาเลยนะคะแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะข้างหน้าเราจะเห็นบริเวณจุดที่จะก่อสร้างสถานีสระบุรีนะคะซึ่งเป็นสถานีของรถไฟความเร็วสูงด้วยค่ะที่เห็นสะพานด้านหน้าเราก็คือถนนเลี่ยงเมืองสระบุรีนะคะซึ่งแนวของรถไฟความเร็วสูงช่วงนี้ก็จะยกข้ามถนนเลี่ยงเมืองสระบุรีตรงนี้เดินหน้าต่อไปเลยค่ะถ้าจะสังเกตง่ายๆนะคะก่อนที่จะยกระดับข้ามถนนเลี่ยงเมืองสระบุรีค่ะบริเวณนี้แหละค่ะจะเป็นจุดก่อสร้างสถานีสระบุรีนะคะอย่างที่เราให้ข้อมูลไว้ตอนต้นว่ารถไฟความเร็วสูงกรุงเทพมหานครนครราชสีมาจะมี6สถานีด้วยกันและนี่ก็คือสถานีสระบุรีค่ะแวะเก็บภาพกันอีกหนึ่งจุดนะคะบริเวณซ้ายมือของดิฉันที่เห็นเป็นลานกว้างๆนี่แหละค่ะนี่คือจุดก่อสร้างสถานีสระบุรีนะคะเราต้องมาหาข้อมูลทั้งหมดจากผู้รู้จริงๆเลยนะคะในช่างควบคุมโครงการสวัสดีค่ะในช่างค่ะสวัสดีครับค่ะ สวัสดีครับเมื่อสักครู่เก็บภาพมาเป็นระยะแต่ให้ในช่างเล่าให้ฟังดีกว่าสัญญาตรงนี้ต้องทำอะไรบ้างคะครับก็จริงๆแล้วสัญญาของ 4-7 นะฮะแล้วก็เริ่มต้นจากสระบุรีนะครับแล้วก็ไปแก่งคอยนะฮะแล้วก็เรามีเนื้องานหลักๆอยู่ประมาณสัก4เนื้องานนะครับระยะทางสักกี่กิโลคะ 12.99 กิโลครับก็เป็นทางยกระดับครับแล้วก็จะมีงานก่อสร้างสถานีสระบุรีนะครับแห่งใหม่นะฮะของไฮสปีดนะครับแผนงานทั้งหมดตอนนี้เรากำลังไล่ตอกเข็มอยู่ไล่เจาะเข็มนะฮะและก็น่าจะเริ่มตัวเดินลอนเชอร์ได้ประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับไฮไลท์ของสัญญานี้น่าจะอยู่ที่ไหนคะในช่างคะผมมองว่าน่าจะเป็นสถานีสระบุรีใหม่ครับตรงนั้นเองก็จะมีตัวอาคารนะฮะแล้วก็มีโรงซ่อมศูนย์ซ่อมนะครับแล้วก็เรื่องของบ้านพักของเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็พวกแลนด์สเคปที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับแต่จริงเห็นมีเป็นบึงหรือเป็นอะไรใช่คือจริงๆเลยผมมองว่าด้านข้างๆเนี่ยเป็นศูนย์ราชการนะฮะของเป็นสารกลางของจังหวัดสระบุรีแล้วก็มีบึงน้ำขนาดใหญ่นะครับก็สวยเลยครับใช่ตรงนั้นคือเราแน่นอนเราก็อยู่ข้างบนอยู่แล้วสถานีใช่ครับในตัวของไฮสปีดบริเวณชั้น4นะครับแล้วก็ตรงทางปกติของทางคู่เนี่ยก็จะอยู่ชั้นล่างนะครับอยู่จุดเดียวกันเลยใช่ครับแต่สถานีเดิมเขาก็ยังอยู่นะฮะอยู่ตลาดยังอยู่เหมือนเดิมนะครับตอนนี้หน้างานเราทำอะไรไปบ้างแล้วคะตอนนี้หน้างานจริงๆแล้วเนี่ยที่บอกเลยฮะว่างานเจาะเข็มแล้วก็คอนกรีตฐานรากนะครับและงานเสาของทางยกระดับนะครับงานรื้อย้ายสิ่งกีดขวางนะครับแล้วก็บ้านพักของเจ้าที่รถไฟท้องถิ่นนะครับกำลังเริ่มดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับส่วนสถานีเราทำอะไรบ้างหรือยังคะตอนนี้สถานีตอนนี้เรามีพื้นที่อยู่2ส่วนนะฮะส่วนที่ติดเวรคืนก็ประมาณสักช่วงเดือนสิงหาปีหน้าคิดว่าได้ไปที่เวรคืนนะฮะส่วนตัวโครงสร้างตอนนี้เราจะเริ่มเจาะเข็มประมาณต้นมีนานะครับเริ่มเห็นความคืบหน้ากันเลยใช่ครับงานของสัญญานี้วางแผนว่าจะเสร็จสักเมื่อไหร่คะในช่างคะที่จริงแล้วตามสัญญาเดิมเราประมาณช่วงปี67นะฮะประมาณกุมภาพันธ์หรือมีนา67นะครับก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยอาจจะเรื่องของโควิดนะครับแล้วก็เรื่องของพื้นที่เว้นคืนนะครับนี่เรียกว่าขนานกับเขตเมืองสระบุรีมาเลยนะคะในช่างคะใช่ครับทำงานยากไหมคะอยู่ในเขตเมืองแบบนี้ต้องใช้ความร่วมมือของทางคนท้องถิ่นนะฮะแล้วก็การมีส่วนร่วมนะฮะเรื่องของตัวประชาสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแต่จริงๆแล้วคนสระบุรีน่ารักนะฮะเขาให้ความร่วมมือค่อนข้างดีมากนะครับได้ข่าวว่าประชาชนให้ความร่วมมือกับทางโครงการอย่างดีเลยนะคะในช่างวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณค่ะตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่งานสัญญาที่ 3-2 ค่ะงานอุโมงค์มวกเหล็กและลำตะคองนะคะวิวทิวทัศน์บริเวณนี้สวยงามมากๆเดี๋ยวไปดูหน้างานกันเดินทางจากจุดนี้ประมาณ3กิโลเมตรค่ะบริเวณนี้คือพื้นที่บ้านหินลับค่ะมาถึงช่วงงานสัญญา 3-2 ช่วงอุโมงค์มวกเหล็กลำตะคองนะคะทีมงานอยู่บริเวณด้านหน้าเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันหน่อยค่ะเดี๋ยวมาถามรายละเอียดจากคุณเชิงชัยซึ่งเป็นผู้ควบคุมโครงการตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับค่ะ
เห็นใช้ชื่อช่วงว่าอุโมงค์มวกเหล็กลำตะคอง ใช่ครับ ทำไมมีทั้งมวกเหล็กทั้งลำตะคองเดี๋ยวขออธิบายลักษณะงานหน่อย มีพื้นที่ก่อสร้าง2ช่วงครับ ค่ะ เป็นช่วงที่โมกเหล็กช่วงหนึ่งแล้วก็ช่วงลำตะคองช่วงหนึ่ง อ๋อ ในตัวของโมกเหล็กนี่ก็ระยะทางประมาณเกือบ8กิโล ค่ะ ในตัวของลำตะคองก็อีก4กิโลรวมเป็น12กิโลโดยประมาณ อ๋อค่ะ งานของสัญญาณนี้ก็จะมีทั้งอุโมงค์แล้วก็คันทางแล้วก็ อืม ทางยกระดับ ค่ะ ในส่วนของอุโมงค์นี่ระยะทางรวมทั้งหมด8กิโล ค่ะ แล้วก็ในส่วนของสะพานก็ประมาณ1กิโล อืม คันทางก็อีก3กิโลกว่า ถ้าลักษณะอธิบายง่ายจะเจออุโมงค์ก่อนค่อยเป็นสะพานแล้วไปอีกอุโมงค์นึงหรือยังไงคะ ๆอ๋อ มันก็เป็นช่วงๆไปอะครับ เป็นช่วง ในตัวของมวกเหล็กนี้ก็จะมีอยู่3อุโมงค์ อืม แล้วก็ลำตะคองก็จะมีอยู่1อุโมงค์ ค่ะสามอุโมงค์ที่ว่าไม่ได้ต่อกันจะเหมือนรถไฟทางคู่ที่ฉันเคยไปถ่ายมาหรือเปล่าเขาจะมีอุโมงค์ใกล้ๆแถวๆนี้แหละใช่ไหมคะ ใช่ครับ ใกล้กันเลยไหมคะเนี่ย ใช่ครับก็อย่างปากทางอุโมงค์ก็จะทางออกก็จะอยู่จุดนู้นนะครับ อืมก็คืออย่างของรถไฟทางคู่เขาก็มีอุโมงค์เหมือนกัน ความเร็วสูงเราก็มีมันติดกันเลยไหมคะ จะขนานกันอยู่ อ๋อ ครับ จะขนานกันอยู่ ใช่ครับก็คืออุโมงค์แรกที่จะเข้าคืออุโมงค์ผาเสด็จ ผาเสด็จ ซึ่งมีระยะทาง200กว่าเมตร ค่ะ แล้วก็พอผาเสด็จปุ๊บก็จะมาเป็นช่วงที่เป็นสะพานต่อ ถัดมาก็เป็นอุโมงค์มวกเหล็ก 3.4 กิโล ค่ะ แล้วก็มาออกที่ตรงจุดนี้คือจุดออกของทางอุโมงค์มวกเหล็กครับ ค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึงก็คือก็อุโมงค์หินลับระยะทาง162 เมตร จะมี 3 จุดเลยนะคะ แล้วก็พอจากจุดนี้เสร็จทางลำตะคองก็มีอีกก็เป็นงานของสัญญานี้ ใช่ครับ ค่ะลักษณะงานเหมือนกันเลยไหมคะ เหมือนกันครับ อืมเราทำหน้างานพร้อมควบคู่พร้อมกันเลยไหมคะตอนนี้ ตอนนี้จะติดปัญหาเรื่องการส่งมอบพื้นที่ ข ครั อบ งลำตะคองใช่ไหมคะ ทั้ง2จุดเลยครับ อ๋อเหรอคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เราทำได้คืออะไรบ้างแล้วคะตอนนี้ ตอนนี้ที่ทำได้เฉพาะที่จุดออกทางออกของอุโมงค์เท่านั้นครับ ตอนนี้ทำอะไรคะ ก็คือทำกำแพงกันช่วงหลังคาครับ อ๋ออ๋อเช่นกันเราเคยไปถ่ายของทางคู่ตรงลำตะคองเขาก็มีอุโมงค์ใกล้กันไหมคะ ใกล้กันครับ ใกล้ๆกันเลย ใช่ครับ อ๋อแสดงว่าแนวอุโมงค์ของทางคู่กับความเร็วสูงนี่ก็คู่ขนานกันนั่น ข แห นาด ละ ขนานกันไปเรื่อยๆครับ ใช่ไหมคะช่วงไหนมีอุโมงค์ก็อุโมงค์เหมือนกัน อ่า ใช่ครับ เอาละค่ะแต่ว่าอย่างน้อยวันนี้เราก็ได้มาเห็นบรรยากาศหน้างานนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านบอกว่าอยากจะให้พามาชมเหมือนกัน ขอบพระคุณมากๆนะคะข ข อ อ บบ คุ คุณ ณครั ค่ะ บ เดินทางกันต่อนะคะมาถึงบริเวณนี้ค่ะงานสัญญาที่1-1กลางดงปางอโศกระยะทาง 3.5 กิโลเมตรบริเวณนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะ ซึ่งในส่วนของงานโยธาที่บอกว่าก่อสร้างแล้วเสร็จก็คือโครงสร้างทางรถไฟนะคะ อย่างที่เรานำเสนอกันมาตั้งแต่ต้นว่าปัจจุบันเราถ่ายทำเรื่องการก่อสร้างงานโยธาซึ่งก็จะหมายถึงโครงสร้างทางรถไฟทั้งระดับดินและทางยกระดับค่ะ ส่วนเรื่องของรางรถไฟก็จะก่อสร้างภายหลังนะคะ เพราะว่าส่วนนั้นเป็นเรื่องของงานระบบค่ะก็พามาชมบรรยากาศตรงนี้กันนะคะ เดี๋ยวจากตรงนี้เราเดินหน้ากันต่อไปแถวลำตะคอง ไปดูโครงการที่กำลังมีการก่อสร้างแถวนั้นกันค่ะ เราเดินทางกันต่อนะคะ ซ้ายมือของเราตอนนี้ก็คือโครงการสัญญาที่ 3-3 ช่วงบันไดม้าลำตะคองนะคะ ก็เหมือนกับทุกสัญญาที่เราถ่ายทำกันมาเลยค่ะ โครงการก็จะอยู่คู่ขนานกับทางรถไฟเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาผู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการตรงนี้แล้วก็จะได้ให้ข้อมูลคุณผู้ชมด้วยว่าสัญญา 3-3 บันไดม้าลำตะคองทำอะไรบ้าง แต่เท่าที่ทราบจะมีสถานีปากช่องอยู่ในสัญญานี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นสถานีที่ 5 ของรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพมหานครนครราชสีมาค่ะ เรากลับรถมาแล้วนะคะด้านหน้าเราก็จะเป็นรถของทีมสัญญาที่ 3-3 นะคะก็จะนำเราไปสู่บริเวณพื้นที่ก่อสร้างค่ะเดี๋ยวเราไปลงข้างหน้ากันแล้วก็จะได้คุยรายละเอียดของงานสัญญานี้กันนะคะ บันไดม้าลำตะคองค่ะ อยู่กับวิศวกรโครงการนะคะคุณพีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ ชื่อช่วงของช่วงนี้คือบันไดม้าลำตะคองนะคะ ระยะทางเท่าไหร่และเราต้องทำอะไรบ้างคะ ระยะทางตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ
กิโลเมตรกว่าๆนะครับเป็นเศษแล้วก็ในโครงการของเราเนี่ยจะมีการก่อสร้างทั้งหมด2 ส่วนในตัวของโครงสร้างจะมีโครงสร้างยกระดับ1นะครับแล้วก็มีโครงสร้างคันทานดินแล้วก็มีตัวที่เป็นไฮไลท์ก็เป็นตัวอาคารสถานีนะครับที่เป็นไฮไลท์ของสัญญานี้ครับผม ยกระดับสักกี่กิโลคะ ถ้าประมาณตีไปประมาณ 24-25 กิโลครับ เยอะเหมือนกันนะ เยอะครับส่วนใหญ่สัญญานี้จะเน้นโครงสร้างยกระดับเป็นหลักครับ อ๋อค่ะ ครับผม เริ่มต้นเราจะเป็นระดับดินก่อนหรือว่ายกเลยคะ ในส่วนของต้นโครงการจะเป็นคันทานระดับดินก่อนครับแล้วก็จะเป็นยกยาว แล้วก็เป็นคันทานระดับดินอีกรอบนึงตรงปลายลำตะคองครับจะเป็นคันทานระดับดินต่อครับผม และตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้เรียกว่าเป็นประมาณไหนของโครงการคือช่วงต้นไหมคะ ตัวนี้ประมาณอยู่ช่วงต้นครับประมาณช่วงต้น ตัวนี้จะอยู่ประมาณเพียร์ที่160 กว่า ในโครงการเราจะมีประมาณ780เพียร์นะครับจะอยู่ที่ประมาณเพียร์160นี้เราจะเริ่มเปิดช่วงประมาณ160ถึง200ก่อนนะครับแล้วจะมีอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วง500ถึง515ถึง548นะครับเพียร์จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งตรงแถวก่อนเข้าลำตะคองครับจะเปิด2โซนนี้ก่อนครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นโซนหนึ่งที่เราเปิดหน้างานแล้ว ใช่ครับ ทำอะไรบ้างคะตรงนี้ ในตรงนี้นะครับได้กำลังดำเนินการก่อสร้างตัวของงานเสาเข็มครับเห็นจากด้านหลังก็จะมีการก่อสร้างพวกตอหม้อแล้วก็ตัวเริ่มขึ้นโครงเสาของตัวโครงสร้างแล้วครับ เพราะตรงนี้จะยกระดับ ใช่ครับผม อีกจุดหนึ่งที่บอกเปิดหน้างานแล้วอยู่แถวไหนนะคะ อยู่แถวสถานีซับม่วงครับตรงลำตะคองครับครับ ห่า ผ ง ม จากจุดนี้ไปไกลไหมคะ ประมาณ 10ถึง15 กิโลกว่า แล้วสถานีปากช่องอยู่แถวๆไหนถ้าอยู่จากตรงนี้ห่างไปกี่กิโลคะ ประมาณ8ถึง7กิโลครับประมาณนี้ค ห รับ น้าตาสถานีจะเป็นประมาณไหนยกก็อยู่ข้างบนเหมือนกันไหม สถานีจะเป็นอาคารประมาณ อ๋อ 4 ชั้นครับจะเห็นดีไซน์ออกมาเป็นสไตล์ที่ผสมผสานวัฒนธรรมของภาคอีสานนะครับให้สอดคล้องกับชาวบ้านบริเวณนั้นนะครับครับ เพราะว่าแถวนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยนะคะ ใช่ครับผม น่าจะสวยจังเลยค่ะ ครับ เอาละ ผม ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ใช้คำว่าเป็นช่วงต้นๆของโครงการแล้วก็เราเพิ่งเริ่มงานได้ไม่นานด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับเพิ่งเปิดได้ยังไม่ถึงปีเลยครับ ขอบคุณนะคะ ครับผม ค่ะบริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่ก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะคะ ส่วนด้านซ้ายของดิฉันค่ะ ก็จะเป็นรถไฟทางคู่นะคะ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนิดนึงก็จะเป็นทางรถไฟปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าบริเวณนี้ค่ะ มีทั้งรถไฟทางคู่ แล้วก็มีทั้งรถไฟความเร็วสูง ก่อสร้างคู่ขนานกันไปเลยนะคะ เอาละค่ะจากช่วงต้นของสัญญา 3-3 บันไดม้าลำตะคองเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อจะพาคุณผู้ชมไปชมจุดก่อสร้างสถานีปากช่อง แล้วก็ไปชมช่วงปลายทางของสัญญานี้กันค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปสถานีปากช่องกันต่อค่ะ และพื้นที่บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นที่ก่อสร้างสถานีปากช่อง สถานีที่ 5 ของรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมาค่ะ เรามาถึงบริเวณช่วงกลางของสัญญา 3-3 บันไดม้าลำตะคองแล้วนะคะ ข้างหลังที่เห็นเป็นสะพานตรงนี้คือสะพานข้ามทางรถไฟ อันนี้เป็นส่วนของรถไฟทางคู่นะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาถ่ายรถไฟความเร็วสูงค่ะ นี่เป็นช่วงกลางของสัญญานี้นะคะ ส่วนทีมงานเราเมื่อสักครู่ก็นั่งรถตู้กันไป เพื่อที่จะไปเก็บภาพมุมสูง ช่วงปลายของสัญญานี้ที่ทราบว่าจะมีช่วงที่ลงไปในพื้นที่ของเขื่อนลำตะคองด้วยเลยนะคะ ส่วนดิฉันรออยู่บริเวณนี้ก่อนช่วงกลางของสัญญานี้เพราะว่าเดี๋ยวสักครู่เราจะสัมภาษณ์ผู้ที่ดูแลในส่วนของปลายตรงนี้ด้วยเหมือนกันหลังจากช่วงต้นโครงการเราสัมภาษณ์คุณพีไป เดี๋ยวรออีกท่านหนึ่งจะมาให้สัมภาษณ์เราจะได้ให้ข้อมูลการก่อสร้างบริเวณนี้กันค่ะ เจอแล้วอยู่กันหลายท่านเลยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เราต้องทำอะไรบ้างคะช่วงนี้ ช่วงนี้จะมีเป็นงานยกระดับ ค่ะ ครับไปจนถึงช่วงลำตะคองเลยครับผม แล้วตอนนี้หน้างานเราทำอะไรไปบ้างแล้วคะ ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการเจาะเสาเข็มอยู่ครับ ค่ะ แล้วก็จะมีกำลังขุดเปิดเพื่อทำฟุตติ้งเพื่อที่จะขึ้นเสา อ๋อ ครับผม เพราะเราเป็นทางยกระดับเลยนะตรงนี้ ใช่ครับ ยาว แล้วตอนนี้เข้างานกันมานานหรือยังคะ โซนนี้เข้างานได้ประมาณ4 ถึง 5 เดือนแล้ว ก็ ครับ ไม่นานเท่าไหร่ ครับ นะคะ ผมเฉพาะเซกชันนี้ ค่ะปลายทางที่หลายคนคงอยากจะเห็น คือแน่นอนถ้าผ่านลำตะคองที่ความสวยมีแน่นอน หน้างานทางนู้นเราจะได้เข้าสักเมื่อไหร่อะคะ ตอนนี้ยังเข้าพื้นที่ไม่ได้ทางโซนนู้น
เนื่องจากตอนนี้ระดับน้ำในลำตะคองมันจะสูง ค่ะ ทำให้การก่อสร้างเป็นไปได้ลำบากครับ ค่ะ มันจะเป็นทางตรงยาวไปที่ภูเขาครับ อ๋อ เพื่อที่ไปต่อเข้าที่อุโมงค์ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ เราเดินทางมาถึงบริเวณสถานีรถไฟคลองไผ่อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ด้านขวามือของดิฉันนะคะ จะเป็นแนวเส้นทางที่จะมีการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงค่ะ ตรงนี้เป็นงานของสัญญาที่3-4นะคะสำหรับงานในสัญญาที่3-4นะคะจะมีจุดเริ่มต้นก่อนถึงสถานีรถไฟคลองไผ่ประมาณ4กิโลเมตรค่ะสัญญาที่3-4มีชื่อช่วงว่าลำตะคองสีคิ้วและกุดจิกโคกกรวดนะคะเพราะว่าสัญญานี้จะมีงานช่วงลำตะคองสีคิ้วและช่วงกุดจิกโคกกรวดตามชื่อเลยนะคะแต่ความพิเศษคือช่วงกลางนะคะจะมีสัญญาที่2-1มาแทรกนั่นคือสัญญานั้นจะมีชื่อว่าสีคิ้วกุดจิกนะคะแต่ว่าวันนี้เรามาดูช่วงของ3-4กันก่อนบริเวณใกล้ๆสถานีรถไฟคลองไผ่ตรงนี้ยังไม่ได้เริ่มงานนะคะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมมองไปด้านหลังของดิฉันตรงนั้นนะคะจะเห็นมีเครนขึ้นแล้วเพราะว่าบริเวณนั้นมีความคืบหน้าการก่อสร้างแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าสัญญาที่3-4ช่วงลำตะคองสีคิ้วบริเวณด้านหลังกันเลยค่ะสำหรับงานสัญญาที่3-4ช่วงลำตะคองสีคิ้วกุดจิกโคกกรวดมีระยะทาง 37.45 กิโลเมตรค่ะเป็นงานโครงสร้างทางรถไฟยกระดับ 23.33 กิโลเมตรและโครงสร้างคันทางระดับดิน 14.12 กิโลเมตรค่ะส่วนบริเวณที่เรามาลงพื้นที่จุดแรกตรงนี้นะคะจะเป็นงานโครงสร้างทางยกระดับซึ่งอยู่ระหว่างสถานีบ้านใหม่สำโรงกับสถานีหนองน้ำขุ่นค่ะหน้างานตอนนี้ก็จะมีในส่วนของเสาต่อหม้อสะพานที่ก่อสร้างแล้วเสร็จและอยู่ระหว่างรอการติดตั้งชิ้นส่วนสะพานค่ะสัญญานี้เข้างานเดือนมกราคม 2564 นะคะแล้วก็มีผลงานเร็วกว่าแผนค่ะกำหนดแล้วเสร็จเดือนมกราคม 2567 ค่ะด้านขวาทางที่กำลังมีการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงบริเวณของสัญญาที่3-4นะคะขวามือของเราก็จะเป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟหนองน้ำขุ่นค่ะ สำหรับช่วงลำตะคองสีคิ้วนะคะแนวของรถไฟความเร็วสูงก็จะผ่านสถานีรถไฟ5สถานีนะคะรวมถึงสถานีสีคิ้วแห่งนี้ด้วยค่ะตอนนี้ก็เห็นแนวโครงการก่อสร้างตรงนี้เลยนะคะสังเกตว่าข้ามทางรถไฟ2ทางตรงนี้ไปก็ข้างหน้านู่นแหละค่ะนี่ก็จะเป็นโครงการก่อสร้างในส่วนของสัญญาที่3-4นะคะลำตะคองสีคิ้วพาไปดูกันหลายช่วงเลยค่ะสำหรับช่วงลำตะคองสีคิ้วเท่าที่สอบถามเมื่อสักครู่นะคะเห็นบอกว่างานบริเวณนี้ตอนนี้ก็เจาะเสาเข็มแล้วนะคะก็รอเรื่องขั้นตอนของถางรากสะพานนะคะบริเวณนี้ก็เป็นยกระดับงานของช่วงลำตะคองสีคิ้วก็จะเป็นทางรถไฟทั้งระดับดินแล้วก็ยกระดับนะคะส่วนที่จะผ่านสถานีสีคิ้วตรงนี้ก็จะเป็นทางยกระดับค่ะเดี๋ยวเราไปช่วงปลายของช่วงลำตะคองสีคิ้วนะคะซึ่งจะไปเชื่อมต่อกับช่วงสีคิ้วกุดจิกค่ะ
นี่เป็นช่วงปลายของโครงการก่อสร้างช่วงลำตะคองสีคิ้วนะคะแนวของทางรถไฟความเร็วสูงก็อยู่บริเวณเนินตรงนู้นเลยนะคะส่วนข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางรถไฟที่ประชาชนใช้สัญจรกันอยู่ปัจจุบันบริเวณนี้ค่ะไปอีกนิดเดียวค่ะก็จะเป็นรอยต่อกับช่วงของสีคิ้วกุดจิกแล้วนะคะแต่พามาอยู่ตรงนี้เพราะว่าบริเวณนี้เรียกว่าเป็นจุดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ต่อวงการรถไฟไทยเราพาคุณผู้ชมมาชมตรงนี้เลยนะคะตรงนี้จะเป็นที่หมายในการที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรปลายรางรถไฟนะคะแล้วก็จะมีข้อความบอกว่าทำถึงที่นี่นะคะพระองค์เสด็จที่นี่เมื่อวันที่ 11 มกราคม รัตนโกสินทร์ศก 118 นะคะนี่เป็นช่วงท้ายๆนะคะของสัญญานี้ค่ะช่วงลำตะคองสีคิ้วนะคะไปข้างหน้าดิฉันอีกสัก2 กิโลก็จะเป็นช่วงสีคิ้วกุดจิกแล้วค่ะนี่ก็วางแผนถ่ายทำกันว่าจะบินโดรนมุมไหนอย่างไรกันระหว่างทีมงานเรากับทีมงานของสัญญาที่ 3-4 นะคะตอนนี้เราเข้าสู่พื้นที่โครงการก่อสร้างช่วงสีคิ้วกุดจิกกันต่อแล้วนะคะถ้าจะเป็นเลขสัญญาก็เป็นสัญญาที่ 2-1 ค่ะรอยต่อจากเมื่อสักครู่นะคะที่เราไปถ่ายช่วงปลายของลำตะคองสีคิ้วช่วงนี้ก็จะเป็นสีคิ้วกุดจิกเดี๋ยวมาคุยกับในช่างควบคุมโครงการกันหน่อยคุณชาติชัยนะคะสวัสดีค่ะค่ะถ้าเป็นภาษาสัญญาเขาเรียก 2-1 ใช่ครับ แต่ถ้าเอาง่ายๆบอกว่าเมื่อสักครู่บอกว่าจากสีคิ้วกุดจิก ใช่ครับ นะคะ จะเป็นช่วงระหว่างตัวอำเภอสีคิ้วถึงตัวตำบลกุจิกครับ ค่ะ ครับระยะทางก็ 14 กิโลเมตรครับ ค่ะ เราต้องทำอะไรบ้างคะสำหรับช่วงนี้ ครับในช่วงนี้ก็จะเป็นงานพื้นแนวราบนะครับอยู่ประมาณ 7 กิโลเมตรนะครับแล้วก็พื้นยกระดับอีก 4 กิโลเมตรครับ ค่ะ ครับ แล้วก็เห็นมีอาคารข้างหลังนี้ด้วย ใช่ครับส่วนนี้เป็นส่วนศูนย์ซ่อมบำรุงโคกสะอาดครับ ค่ะ ก็มีพื้นที่ประมาณ 20 ไร่อาคารโดยรวมมีทั้งหมด 13 อาคารครับ ก็เป็นการซ่อมเบาแล้วก็เตรียมรถเพื่อที่จะใช้ในวันถัดไปครับ ค่ะ ทำความสะอาดรถ อ๋อ ประมาณนี้ครับ เมื่อสักครู่เราไปมาบางจุดจะไม่มีศูนย์แสดงว่าไม่ได้มีทุกจุด ไม่ได้มีทุกสัญญา ไม่ได้มีทุกสัญญาครับ อ๋อ ครับก็จะ ค่ะ ตอนนี้ที่ได้พบกับการรถไฟเนี่ยคือประมาณสัก3 จุดครับ อ๋อ แล้วก็มีศูนย์ซ่อมใหญ่อยู่ที่เชียงรากน้อยครับ ค่ะค่ะแล้วก็เห็นมีอาคารที่พักด้วยเป็นที่พักของใครยังไงคะเนี่ย อาคารนี่จะเป็นอาคาร8 ชั้นนะครับ ค่ะ นะครับมีทั้งหมด 3 หลังนะครับก็จะเป็นที่พักของพนักงานที่จะมาบำรุงรักษาทาง แล้วก็ซ่อมบำรุงขนาดเล็กที่ศูนย์ซ่อมโคกสะอาดเนี่ยครับ อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นนอกจากสร้างเส้นทางรถไฟแล้วก็มีสร้างอาคารตรงนี้ข้างหลังด้วย ใช่ครับ ทีนี้งานข้างหน้าเราทำอะไรไปบ้างนะคะตอนนี้ ครับตอนนี้ของเราอยู่ประมาณสัก 76% แล้วนะครับ ค่ะ โดยที่งานคันคางเนี่ยเรารวมๆตอนนี้ก็คือเกือบ100%แล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยจะเป็นที่เหลือจะเป็นพวกงานระบบระบายน้ำนะครับแล้วก็สโลปโพซิชันนะครับส่วนงานยกระดับตอนนี้มีการทั้งหมดเนี่ย135 สแปนตอนนี้เราติดตั้งไปแล้วทั้งหมด60 สแปนแล้วครับ ค่ะยกระดับสักกี่กิโลแล้วเป็นระดับดินสักกี่กิโลคะ ระดับดินทั้งหมด 7 กิโลครับแล้วก็ยกระดับทั้งหมด 4 กิโลครับ อ๋อ ครับ แต่บริเวณนี้นี่เป็นระดับดินอยู่ ระดับดินอยู่ครับ ยกระดับแถวๆไหนคะ ยกระดับจะอยู่ที่ DK 219ครับ ประมาณ บวก800จากนี้ไปประมาณสัก2 กิโลเมตรครับ อ๋อค่ะ ครับ ตอนนี้งานมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมคะ ตอนนี้งานไม่มีปัญหาแล้วครับ รา ก็ บรื่น ครับราบรื่นก็หมดหน้าฝนไปก็คงจะเร่งแล้วให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคมครับ โอ้แล้วช่วงโควิดที่ผ่านมาเจอผลกระทบอะไรไหมคะสำหรับงานตรงนี้ เจอผลกระทบครับเรื่องเกี่ยวกับแรงงาน อ๋อ นะครับแรงงานตอนนี้ก็ขาดแคลนนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะกลับมานะครับแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการเร่งรัด ค่ะ ต่อไปครับ ตรงนี้จะเสร็จสักเมื่อไหร่คะสำหรับสัญญาตรงนี้ คาดการณ์ไว้ประมาณพฤษภาครับปีหน้าครับ ปีหน้านะ ใช่ ก็ไม่นานนะคะเพราะดูหน้างานตอนนี้คืบหน้าไปเยอะมาก ใช่ ให้กำลังใจคนทำงานทุกท่านนะคะ ครับยินดีครับ ค่ะขอบคุณมากค่ะ เ
เราบินเก็บภาพกันยาวๆเลยนะคะสำหรับทางวิ่งยกระดับช่วงสีคิ้วกุดจิกตรงนี้ค่ะ หน้างานก็กำลังทำงานกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ นี่เป็นทางวิ่งยกระดับยาวเลยนะคะ เราเก็บภาพจากในรถมาให้ได้ชมกัน พอตรงนี้ไปเสร็จปุ๊บแล้วก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกับสัญญาที่ 3-4 นะคะช่วงกุดจิกโคกกรวดค่ะ แต่อันนี้ยังเป็น 2-1 อยู่นะคะ ยังเป็นช่วงของสีคิ้วกุดจิกอยู่นะคะ นี่สูงเท่าไหร่คะ อันนี้ถ้าตัวท็อปนู้นจะอยู่ที่ประมาณ30ฟุต อ๋อ30 อยู่ที่พื้นระดับ ค่ะเสาตะหม้อสูงประมาณ30 เมตร 30 เมตรตลอดหรือว่ามีรถหลั่น เป็นช่วงครับ เป็นช่วงๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากตัวนี้ ค่ะ ไปอีกสักหน่อยก็จะเป็นวิ่งลงแล้ว ก็จะลงแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวทีมโดรนเราก็ลงไปข้างล่างกันก่อนนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เก็บภาพกันเสร็จเราก็จะเดินทางกันต่อไปดูช่วงของกุดจิกโคกกรวดกันต่อค่ะ และบริเวณนี้นะคะก็คือช่วงปลายของสัญญา 2-1 สีคิ้วกุดจิกค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเดินหน้ากันต่อนะคะ ไปที่ช่วงที่ 2 ของสัญญาที่ 3-4 นะคะ ถ้าคุณผู้ชมดูจากแนวแผนที่ตรงนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เราไปช่วงต้นของสัญญา 3-4 นั่นคือช่วงลำตะคองสีคิ้วนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าจะมีสัญญา 2-1 สีคิ้วกุดจิกมาขั้นกลางค่ะ และเดี๋ยวเราจะเดินหน้าไปต่อกันที่ช่วงที่ 2 ของสัญญา 3-4 นะคะ นั่นคือช่วงกุดจิกโคกกรวดค่ะ จากช่วงปลายของสัญญา 2-1 เมื่อสักครู่นี้นะคะ สีคิ้วกุดจิก ตอนนี้เราก็ข้ามมาถึงช่วงที่ 2 ของสัญญา 3-4 นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงกุดจิกโคกกรวดนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนั่งรถสำรวจแนวเส้นทางไปจนถึงช่วงเชื่อมต่อกับสัญญาที่ 3-5 นะคะ สัญญาที่ 3-5 ก็คือปลายทางของรถไฟความเร็วสูงสายนี้แล้วค่ะ นั่นคือช่วงโคกกรวดนครราชสีมานะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะ วันที่เราถ่ายทำวันนี้ตรงกับวันที่ 29 ธันวาคม 2564 ค่ะ เป็นช่วงที่คนเดินทางช่วงเทศกาลพอดีนะคะ เราใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพมาถึงบริเวณสีคิ้วแล้วก็กุดจิก 5 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเดินทางสำรวจแนวเส้นทางตรงนี้นะคะ และไปพบกันอีกครั้งสัญญาที่ 3-5 ช่วงโคกกรวดนครราชสีมาค่ะ เราก็นั่งรถนะคะแล้วก็บินเก็บภาพมุมสูงด้วยนะคะสำหรับแนวเส้นทางของสัญญาที่ 3-4 ช่วงที่ 2 กุดจิกโคกกรวดนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าเราก็จะเป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟกุดจิกค่ะ บริเวณนี้ก็คือสถานีโคกกรวดนะคะด้านขวามือของดิฉันก็จะเป็นแนวเส้นทางของรถไฟความเร็วสูงค่ะเมื่อสักครู่ผ่านสถานีกุดจิกตอนนี้ก็ผ่านสถานีโคกกรวดนะคะและบริเวณนี้ค่ะด้านหลังของดิฉันประมาณ1กิโลเมตรก็จะเป็นปลายทางของสัญญา 3-4 ช่วงกุดจิกโคกกรวดนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเดินทางกันต่อไปที่สัญญาที่ 3-5 ซึ่งเป็นปลายทางของรถไฟความเร็วสูงกันแล้วนะคะนั่นคือช่วงโคกกรวดนครราชสีมาค่ะมาถึงช่วงสัญญาที่ 3-5 นะคะช่วงโคกกรวดนครราชสีมาซึ่งเป็นช่วงท้ายของรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพมหานครนครราชสีมานะคะสำหรับรายละเอียดของงานสัญญาที่ 3-5 ก็คืองานโยธาช่วงโคกกรวดนครราชสีมานะคะระยะทาง 12.38 กิโลเมตรค่ะ
เป็นคันทางระดับดิน 7.85 กิโลเมตรนะคะแล้วก็จะเป็นทางยกระดับ 4.53 กิโลเมตรรวมถึงจะมีงานก่อสร้างสถานีนครราชสีมาแล้วก็จะเป็นงานอื่นๆอีกนะคะบริเวณโครงการตรงนี้นี่เรานั่งรถจากตรงนี้โครงการอยู่ขวาทางของเราค่ะงานของสัญญานี้นะคะก็จะเป็นปลายทางแล้วค่ะอย่างที่บอกไปว่าจะเป็นปลายทางของรถไฟความเร็วสูงระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมานะคะเป็นหนึ่งใน7สัญญาที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างขณะนี้ค่ะวันนี้ก็ค่อนข้างจะค่ำแล้วนะคะเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่สถานีรถไฟนครราชสีมาค่ะสำหรับโครงการก่อสร้างงานโยธาในช่วงของโคกกรวดนครราชสีมานะคะที่เรานำชมกันไปช่วงต้นทางแล้วก็เก็บภาพมาฝากกันเป็นระยะและอย่างที่บอกว่ารถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมารถไฟความเร็วสูงระยะแรกนะคะก็จะสิ้นสุดบริเวณสถานีรถไฟนครราชสีมานี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนั้นกันนะคะตรงนี้จะเห็นมีป้ายนะคะสถานีรถไฟความเร็วสูงโคราชกรุงเทพและบริเวณนี้ล่ะค่ะจะเป็นจุดสิ้นสุดโครงการของรถไฟความเร็วสูงระยะที่ 1นะคะตรงอาคารข้างหน้านี่แหละค่ะจะเป็นจุดสิ้นสุดโครงการช่วงโคกกรวดนครราชสีมาซึ่งก็เป็นจุดสิ้นสุดโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพมหานครนครราชสีมาบริเวณนี้เลยนะคะมีป้ายบอกเลยนะคะจุดสิ้นสุดโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงสัญญาที่ 3-5 ช่วงโคกกรวดนครราชสีมาสำหรับรถไฟความเร็วสูงระยะเร่งด่วนช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมาเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะให้บริการด้วยรถไฟความเร็วสูงจำนวน6ขบวนจำนวนตู้โดยสาร8ตู้ต่อขบวนจำนวนที่นั่ง594ที่นั่งแบ่งเป็นชั้น1 96ที่นั่งและชั้นมาตรฐาน498ที่นั่งคาดว่าจะส่งมอบได้ในปี2567ถึง2568ค่ะส่วนความเร็วสูงสุดในการให้บริการอยู่ที่250กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะระยะเวลาในการเดินทางจากสถานีกลางบางซื่อถึงสถานีนครราชสีมา1ชั่วโมง30นาทีออกเดินทางทุก90นาทีค่ะช่วงเวลาในการให้บริการ 6 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาสำหรับค่าโดยสารนะคะเริ่มต้นที่107 บาทสูงสุด534 บาทคาดการปริมาณผู้โดยสาร 5,000 คนต่อวันในปี 2566 ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปี 2569 ค่ะส่วนช่วงต่อไปคือนครราชสีมาหนองคายระยะทาง355กิโลเมตรปัจจุบันอยู่ระหว่างเสนอรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม EIA ก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติโครงการคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ในปี 2566 และเปิดให้บริการได้ในปี 2572 ค่ะเมื่อโครงการรถไฟความเร็วสูงระยะเร่งด่วนช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมาและช่วงนครราชสีมาหนองคายก่อสร้างแล้วเสร็จจะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมของประเทศไปยังภูมิภาคอาเซียนอีกทั้งจะเชื่อมไทยผ่านสปป.ลาวไปสู่สาธารณรัฐประชาชนจีนและในอนาคตจะต่อยอดไปสู่การเชื่อมโยงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สู่ทวีปยุโรปด้วยทางรถไฟค่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมติดตามช่องของเราไปเรื่อยๆค่ะเราจะนำเสนอเรื่องราวของรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมาให้คุณผู้ชมได้ชมความคืบหน้าของการก่อสร้างในสัญญาต่างๆอย่างต่อเนื่องจนโครงการแล้วเสร็จเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณการรถไฟแห่งประเทศไทยที่อำนวยความสะดวกในการถ่ายทำนะคะและขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์และฝากกดแชร์คลิปนี้ให้คนได้ชมเรื่องของรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพมหานครนครราชสีมากันมากๆเลยนะคะเพราะว่าเห็นสอบถามกันเข้ามาหลายท่านเลยรวมถึงฝากกดติดตามตรงนี้ด้วยนะคะสนับสนุนช่องของเราจะได้มีคลิปดีๆแบบนี้มาฝากกันนานๆนะคะวันนี้ดิฉันกนิกาปทุมชาติและทีมงานของเราทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ